มาแล้วนะครับ คุณลุงดีกว่า ขออนุญาตครับขอแบงค์1 ใบนะครับ คุณลุงครับคุณลุงเคยไปที่เป็นทองหล่อด้วยใช่ไหมครับคุณหน้าคุณลุงนะครับ เคยไปเนาะนะครับมาแล้วโอ้แบงค์500มีเป็นปึกๆเลยนะครับคุณอาบอกไม่ใช่มา3รางวัลนะครับอันนี้เป็น25พุทธศตวรรษเนื้อดินยังไม่มีเบอร์ซ้ำเลยนะถ้าเกิดมีเบอร์ซ้ำนี่ผมต้องขออนุญาตมอบ2 รางวัลนะเดี๋ยวผมบอกก่อนนะยังไม่ได้ดูนะครับเพราะว่าหรือว่ารางวัลเดียวต้อง2 รางวัลนะมันถึงจะยุติธรรมใช่ไหมถูกต้องไหมโอ้ข้างหน้าบอกใช่มาดูดีกว่าให้นะครับให้เพราะว่ามีตั้ง9 รางวัลนะถ้าเกิดซ้ำก็ต้องแหมโชคดีนะถูกรางวัลที่1ด้วยเลขท้าย2 ตัวด้วยสบายเลย702หมายเลข2ครับโอ้โหมาแต่เช้าเลยอยากเห็นหน้าเหมือนกันโอ้โหหมายเลข2ปรบมือด้วยนะครับหมายเลข2เดี๋ยวมาด้านหน้านี้ดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไม่ซ้ำชุดกันนะครับหมายเลขต่อไปเดี๋ยวให้พี่ท่านนี้ดูด้วยนะครับหมายเลขก็คือ251นะครับตรงกลางนะครับใช่ไหมครับแล้วก็ตัวหลังอีกหมายเลข251ก็หมายเลข51นะครับ51นะครับอยู่ไหมครับ51ครับ25ศตวรรษเนื้อดิน1 องค์สวยด้วยนะครับไม่รับรางวัลก็นำเงินกลับบ้านได้51ครับ51ทานขนมจีนอยู่ปรบมือด้วยนะครับหมายเลขต่อไป57ครับเมื่อกี้51นะครับตอนนี้57ครับผม57นะครับ57ครับอยู่ไหมครับ57อยู่ไหมมีอยู่ไหมครับโอ้โหอยู่ใกล้ๆกันเลยรู้สึกว่ากลุ่มนั้นนี่จะมีพลังนะได้ทั้งกลุ่มเลยตรงนั้นนะครับ57เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ57นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับมาโอ้โหนี่ผมแจกรางวัลยาวเลยนะครับแจกรางวัลยาวเลยนะมา9 รางวัลนะครับ3 ท่านนี้ก็คือ25ศตวรรษนะครับ3 องค์อันนี้ผมเช่ามาต้องขอบพระคุณลูกค้าที่นำมาให้ผมเช่าด้วยนะครับก็หลายองค์เลยนะครับผมก็ขอบคุณมากด้วยขอบพระคุณมากมาจากที่ไหนครับเนี่ยขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณนะครับต่อไปเป็นรูปนะครับรูปหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับผมบอกให้เลยนะครับในชาว YouTube ทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนี่ยเป็นพระที่เก่งมากนะครับแล้วก็เป็นพระที่เรียกว่าพระของท่านราคาควรที่ต้องสูงนะครับตอนนี้พระของท่านราคาไม่แพงท่านไหนที่มีกำลังนะครับหรือว่าอยากจะบูชาพระที่มีคุณสมบัติที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ราคาไม่สูงไปเช่าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับไปเช่าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับเป็นพระที่ดีผมไม่ได้เชียร์เพราะว่าผมเก็บเยอะหรือว่าไม่ได้เก็บอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ได้เก็บเยอะแยะนะครับแต่ผมว่าเป็นพระที่มีราคาไม่สูงนะครับแล้วก็เป็นพระที่เรียกว่าควรที่จะต้องมีราคาสูงนะครับควรเก็บนะครับเพราะเป็นพระที่เก่งด้วยแล้วก็พิธีการทำสมบูรณ์แบบทุกอย่างทั้งเนื้อผงทั้งรูปหล่อนะครับทุกอย่างเลยนะครับเก่งมากนะครับเหรียญด้วยนะครับเดี๋ยวผมแจกให้ขอบคุณเฮียชัยมหาชัยนะครับ3 รางวัลเอามาให้หลายแผ่นนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆแจกไปนะครับมีความสุขมากๆครับโชคดีทุกๆคนเลยส่วนคนที่ได้รับกระเป๋านะครับเดี๋ยวนำกระเป๋าใส่เงินกลับบ้านใส่เงินผมกลับบ้านไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับโอ้โหได้เลยนะครับมาถ่ายรูปกันหน่อยนะครับยาวไปหน่อยไหมครับมาเชิญด้านนี้หน่อยนะครับโอ้โหวันนี้ทั้งกระเป๋าทั้งภาพถ่ายพระนะครับ
เยี่ยมเลยมาขอบพระคุณมากๆปรบมือให้ผู้โชคดีด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากไม่เป็นไรเฉียดๆได้เฉียงได้ไม่เป็นไรสบาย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 สองฝั่งมาได้ครับได้นิดเดียวครับมารัดกันหน่อยใช่ครับใช่ครับปรบมือให้ผู้โชคดีด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับโชคดีนะครับพี่โชคดีทุกท่านเลยโชคดีครับนะครับท่านที่ไม่ได้รับของรางวัลก็ขอให้โชคดีด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้จะไม่มีพักเครื่องเบนซ์ทองหล่อได้เลย ถ้าไม่มีคุณอาวสันต์เบนซ์ทองหล่อนะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณอาวสันต์เบนซ์ทองหล่อแล้วก็ขอบคุณที่ท่านมีความคิดดีๆแล้วก็สร้างสรรค์ดีๆนะครับผมเองก็พยายามที่จะดูแลกิจกรรมนี้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ต่อเนื่องนะครับอย่างที่ได้พูดไว้เมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับกราบขอบพระคุณคุณอาวสันต์เป็นต้องหล่อด้วยครับนะครับขอบพระคุณครับปรบมือให้ท่านด้วยขอบคุณมากนะครับได้ครับเดี๋ยวเราตรวจเช็คพระดีกว่านะครับเดี๋ยวตรวจเช็คพระดีกว่านะครับท่านไหนที่มีพระมาจากต่างจังหวัดนะครับหรือว่าจากกรุงเทพท่านไหนที่มีไม่เยอะองค์มากเดี๋ยวบอกทีมงานไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้เร็วขึ้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับมีนิดนึงฝากสมาชิกที่อยู่ใน YouTube นะครับท่านไหนที่เคยซื้อขายกับผมเนี่ยนะครับเคยเช่าซื้อกันบ้างแล้วนะครับบางท่านที่เรียกว่าเดินทางมาไกลๆหรือว่าไม่ค่อยสะดวกเดินทางโทรติดต่อนัดหมายก่อนนะครับติดต่อนัดหมายก่อนเดินทางเข้ามาจะได้เร็วขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับได้ครับนะวันนี้ก็แจ้งประมาณนี้อยู่ที่ลาดพร้าว120เท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ศูนย์เป็นทองหล่ออาคารปิดแล้วนะครับก็เปิดที่ลาดพร้าว120อาคารสยามเมติกนะครับก็ทุกวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธนะครับก็พยายามแจ้งกับสมาชิกให้ทราบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เดินทางจะได้ไม่ต้องเดินทางไปเดินทางมานะครับขอบพระคุณทุกท่านครับเดี๋ยวผมเริ่มดูผาเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากได้ครับเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวคิวที่1 ถึง 30เนาะ1 ถึง 30นะครับ1 ถึง 30นะครับคิวที่1 ถึง 30นะครับเดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยนะครับ1 ถึง 30นะครับใครที่ว่างเว้นในช่วงบ่ายๆนะครับก็เดินทางมาช่วงบ่ายๆก็ได้นะครับก็เดินทางมาช่วงบ่ายๆก็ได้นะครับช่วงเช้าส่วนหนึ่งตอนนี้ก็สมาชิกที่เดินทางมาช่วงบ่ายๆก็เยอะนะครับก็ไหวนะผมไม่เยอะมีแค่10 โต๊ะตอนแรกเลย10 โต๊ะพอเขียนไป20ผมลงไป15ถ้าน้อยๆเดี๋ยวโดนรัดนี่มาจากใหญ่ใหญ่ลูกได้